พี่นาสายตกทุกคนนะครับตอนนี้ยามเย็นที่สะพานใหม่นะครับผมจำชื่อที่เป็นทางการไม่ได้นะแต่ว่าเรียกว่าสะพานใหม่นะครับเรียบชายทะเลนะครับชลบุรีนะครับเป็นสะพานแห่งใหม่นะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาแวะนะครับเป็นหมายตกปลาที่3นะครับภายในวันนี้นะแต่ว่าคลิปนี้อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศคือช่วงเย็นนะครับ6 โมง 44 นาทีนะครับ6 โมงเย็นนะครับ44 นาทีนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกนะครับพระอาทิตย์ตกแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังรอน้ำอยู่นะครับให้น้ำมันขึ้นมานะครับระดับที่พอที่จะตกปลาได้นะครับพอดีกุ้งผมเหลือจากหมายที่ตกตรงพัทยานะครับพัทยากลางนะครับเกือบพัทยาเหนือนะผมปั่นจักรยานไปนะครับก็น่าจะได้ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับก็ได้ไม่เท่าไหร่นะครับเป็นปลาเห็ดโคนนะครับปลาข้างตะเภานะครับนะโดยประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหมายตรงสะพานเรียบชายทะเลตรงนี้นะครับจะมีปลาน่าจะสันนิษฐานนะผมสันนิษฐานว่าเป็นปลาพวกปลาจวดนะครับปลาจวดปลากดนะครับจากที่ได้มีพี่ๆน้าได้เคยบอกเคยกล่าวแจ้งผมมานะครับน่าจะมีพวกปลาจวดนะเพราะว่าน้ำมันเป็นลักษณะของน้ำสีดำๆนะครับเพราะว่าชายฝั่งนี้มันจะเป็นขี้เลนปนทรายนะครับมันเลยดำครับน้ำมันดำนะครับแต่ปลายปีมีลุ้นให้น้ำที่ใสกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีลมไม่ค่อยมีคลื่นนะครับเพราะฉะนั้นตะกอนต่างๆมันก็จะไม่เยอะนะครับมันก็จะตกได้ดีกว่าแต่อย่างเงี้ยมันมีคลื่นลมแรงนะครับมันก็ทำให้ขี้เลนอะไรปนกับน้ำนะครับก็เลยเป็นสีช็อกโกแลตหรือสีกาแฟนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับโอเคเดี๋ยวอีกสักประมาณ1 ทุ่มครึ่งน่าจะพอได้ตกแล้วนะครับแล้วก็ตกได้สักจำนวนหนึ่งนะครับก็คงจะขอตัวกลับนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับว่าวันนี้จะมีตัวโชว์นะครับมีแต้มสวยๆโชว์พี่ๆนาหรือเปล่านะครับสายตกทุกท่านนะครับโอเคเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับพอถึงเวลาก่อนนะครับตอนนี้ดูน้ำไปก่อนน้ำยังขึ้นมาไม่เยอะเลยครับเนี่ยครับน้ำตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับก็คาเฟ่ออนสะพานนะครับนะ Coffee Foods and Desserts นะพวกของหวานอะไรพวกนี้นะครับครับไปลองดูกันนะครับตอนนี้ผมติดกล้องที่หน้าอกนะครับเพราะว่าจะไม่เอากล้องวางกับพื้นนะครับอันตรายนะครับพอดีแฟนเขาทำงานอยู่ในคาเฟ่นะครับออนสะพานนะครับไม่ได้มานั่งตกด้วยนะครับผมก็เลยเดี๋ยวตกเองนะครับแต่ตกไม่ไกลมากครับเดินมานิดหน่อยเองนะครับตรงสะพานนี่แหละนะครับน้ำเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวจะลองลงตรงแอ่งที่มันเป็นคลองที่ผมก็บอกเนี่ยนะครับมันเป็นร่องเหมือนกับว่าเรือเขาแล่นบริเวณร่องเนี่ยเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะตกโยนไว้ก่อนนะครับ
ผมว่าอาจจะยังไม่มีปลาหรอกนะครับ มันมีแต่มีแต่ปลาตีนนะครับ อันนี้ปลาตีนเราไม่ยุ่งนะเราไม่ยุ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะลองดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะโยนไปแถวๆนี้แหละนะบริเวณนี้แหละโอเคมาลองดูกันนะครับถ้ามันมีตัวประจวดเข้าก็น่าจะพอได้ลุ้นอยู่นะโอเค2 คันครับไม่ได้ไกลผู้คนมากนะครับถ้าตกกลางคืนก็มาสัก3 คนนะครับถ้า2 คนก็ยังอันตรายนะผมว่านะผมเคยขอแฟนจะมานะครับหลายทีแล้วแต่ว่ามันแฟนเขาบอกว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเตรียมเหยื่อก่อนนะครับเหยื่อก็เหลือจากพัทยาครับผมเหลือนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันอันนี้คือกุ้งนะครับกุ้งก็ไม่สดแล้วครับผมสีไม่สวยแล้ว ไม่รู้ว่าปลายังชอบอยู่หรือเปล่านะฮะไอปลาที่มันออกนี่คือผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาตีนนะครับแต่ไม่เป็นไรเราลองดูนะครับแต่ปลาตีนมันไม่กินเหยื่อกุ้งอยู่แล้วนะครับมันกินแบบพวกลูกปลาลูกกุ้งอะไรพวกนี้นะครับโอเคครับใครสะดวกปลาหมึกก็ลองดูนะแต่ผมสะดวกเป็นกุ้งนะครับมันก็สะดวกมันง่ายดีโอเคไปลองดูกันโอเคครับเตรียมเรียบร้อยครับลองลงเลยนะอุ้ยทำไมมันคลื่นมันแรงจังอ๋อน่าจะเรือเพิ่งผ่านไปนะผมไม่ได้กดถ่ายเมื่อกี้แต่คลื่นมันแรงนะครับโอเคลงแล้วครับคันแรกครับนี่ครับแถวนี้แหละนะครับถ้ามีตัวเดี๋ยวมีลุ้นครับลองดูตั้งคันนะครับตอนนี้ปลาคงไม่มีปลาใหญ่หรอกเนาะ นี่นะครับลมแรงนะครับลมแรงน่าจะยังไม่มีปลาหรอกครับมีแต่คลื่นนะครับตอนนี้ลองดูจะมีปลาอะไรมากินบ้างครับน้ำยังถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับที่จะสามารถมีปลามากินเบ็ดเนี่ย โอเคแต่ว่ากุ้งอะไรน่าจะเข้ามาแล้วนะครับกุ้งกระป๋องกุ้งอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจโอเคครับ2 คันนะครับตะกั่วไม่ใหญ่นะครับโอเคลองดูครับลองลุ้นดูท้องฟ้ายามเย็นสวยมากเลยนะครับแต่เราต้องมาลุ้นว่าจะมีตัวปลามากินเบ็ดไหมตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของลมมากกว่านะครับที่กระทบกับปลายคันเบ็ดแล้วก็มีอาการเหมือนปลากินนะแต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะอันนี้คือลมล้วนๆนะครับลมล้วนๆลมกับคลื่นนะครับถ้าปลากินเดี๋ยวมันจะสั่นแล้วก็ดึงงออะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนะโอเคครับก็จะมีพี่ๆเขามาวิ่งนะครับมาวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นฟ้าสวยครับฟ้าสวยเลยนะท้องฟ้านะครับตอนนี้ลองหมุนให้ดูครับ1 รอบครับท้องฟ้ากำลังโอ้สีสวยครับสีสวยนะตอนร้านคาเฟ่ออนสะพานก็เปิดไฟแล้วครับผมสวยเลยนะสวยเลยแหละนะครับมาลุ้นต่อครับว่าจะมีปลาอะไรมากินเบ็ดไหม กุ้งไม่สดด้วยครับผมกุ้งไม่สดด้วยอาจจะรอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ามีตัวมีแต้มกินนะเดี๋ยวถ่ายเพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่ามันยังไม่มีปลานะครับมันยังไม่มีปลานะคือปลาที่มันมีเนี่ยตอนนี้อาจจะเป็นพวกปลาตีนนะครับมันไม่ใช่ปลาที่พวก
ล่าเหยื่อกินเหยื่อพวกนี้นะครับแล้วก็คันเบ็ดที่มันสั่นอยู่เนี่ยคือลักษณะคือรถวิ่งนะครับรถวิ่งหรือคนวิ่งผ่านนะครับมันจะสั่นเหมือนปลากินแต่ไม่ใช่ปลานะครับโอเคครับมีพี่ๆตำรวจมาคอยให้ความดูแลความเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจะมีเด็กแว้นเด็กอะไรเงี้ยเขาจะเกาะกลุ่มกันนะครับก็เขาไม่ทักทายผมนะก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับป่าเดี๋ยวผมดูเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายเพิ่มเติมให้นะครับถ้ามีปลามาสะกิดหรือปลากินเบ็ดแล้วนะครับเพราะตอนนี้ถ้าเรารอนี่ใช้เวลานานหน่อยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็1:10 นาทีนะครับก็ยังไม่มีปลามากินเลยตั้งแต่ผมลงไปนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ดูว่ากี่นาทีแล้วนะครับโดยประมาณน่าจะเกิน5 นาทีนะครับก็เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ที่เขามาจอดรถนะครับพี่เขาบอกแนะนำถ้าจะตกนะครับก็ตกทางต้นทางหน่อยนะครับคือน้ำมันจะลึกกว่านะครับแต่ตรงเนี้ยมันจะตื้นนะครับแล้วก็ปลาน่าจะเข้าช้ากว่าถ้าตรงนู้นน้ำอย่างที่ผมบอกคือน้ำมันจะเต็มเร็วกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองดูนะครับมันต้องมีแหละนะครับมีทุกที่แหละแต่ว่าตรงไหนมีเยอะมีมากมีน้อยนะครับแค่นั้นเองนะเดี๋ยวลองดูต่อไปครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับเบ็ด2 คันนะครับเหยื่อกุ้งนะครับแต่กุ้งมันไม่ค่อยสดแล้วนะครับอาจจะมีผลอะไรเกี่ยวข้องหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเรื่อยๆครับผมตอนนี้ยัง1 ทุ่มนะครับสัก2 ทุ่มน่าจะขอตัวกลับแล้วนะครับได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็มาสำรวจหมายวันนี้ถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาเวลามาอีกนะครับเพราะว่าแฟนติดใจอาหารนะครับที่เป็นสลัดของที่คาเฟ่ออนสะพานนะครับรู้สึกว่าสลัด149อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าได้จานใหญ่ๆเลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าได้มาจริงจังก็จะมาตกนะครับหรือชวน FC มาด้วยกันนะครับตกหลายๆคนนะครับเพราะว่าที่นี่ก็อย่างที่รู้กันเพราะว่ามันจะมีกลุ่มที่เป็นเด็กแว้นหรือกลุ่มที่เขาจับกลุ่มกันนะครับที่อาจจะมีปลากินหรือนกชนเบ็ด น่าจะนกชนเบ็ดนะครับไม่ใช่ปลานะ นกครับนกมันบินข้างล่างนะครับมันชนสายเบ็ดนะเมื่อกี้ไม่ใช่ปลานะครับถ้าปลาต้องกินอีกแล้วนะครับโอ้ดึงคันโก่งเลยนะเมื่อกี้คันแรกฝั่งนี้ครับคันที่มันอ่อนเนี่ยผมนึกว่าปลาสะกิดละโอเคครับเดี๋ยวยังไงดูก่อนนะครับว่าจะมีแต้มไหมนะครับวันนี้ตอนนี้ผมลงคันเล็กนะครับคัน UL ไปใหม่นะครับแล้วก็เหมือนมีลักษณะเหมือนปลาดึงนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับเหมือนมีปลาดึงนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช่จริงหรือเปล่าแต่ว่าหรือว่านกบินชนอีกนะครับเพราะข้างล่างตอนนี้เริ่มมองไม่ค่อยเห็นละนะครับผมต้องอาศัยว่าดูปลายคันเบ็ดอย่างเดียวนะครับโอเคลองดู อาจจะได้ลุ้นอยู่นะครับแต้ม2 แต้มนะครับหรืออย่างน้อยๆก็คันโก่งคันโค้งหรือสะกิดคันให้ได้เห็นนะครับว่ามีปลานะครับได้ตัวไม่ได้ตัวเดี๋ยวว่ากันอีกทีกินครับกินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถือคันนะครับเพราะเหมือนรู้สึกว่ามีปลามากินเหยื่อแล้วนะครับอ๋อตะกั่วมันฝังดินครับแล้วก็มีปลามาดึงนะครับโอเควิคันนี้กินครับคันนี้มีกินนะครับคันนี้มีกินนะสองคันเอาคันนี้ก็กินครับคันนี้กินครับคันนี้มันมืดหน่อยนะครับมันมืดหน่อยถ้ากินไวเดี๋ยวผมจะใช้คันเดียวนะครับแล้วก็ถือในมือเอานะครับน่าจะหมดแล้วนะเหยื่อผมขอลงใหม่นะครับลงใหม่นะเพราะว่ารู้สึกว่าปลาน่าจะเป็นปลาจวดนะครับมาละเริ่มมีอาการครับผมเห็นชัดเจนเลยแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับไม่ชัดเท่าไหร่นะแต่ว่าความรู้สึกผมว่าผมรู้สึกว่ามันมีปลามาแล้วมากินแล้วนะครับโอเคนะเหยื่อเหมือนหลุดนะเหมือนเหยื่อโดนดึงนะครับโอเคเดี๋ยวของลงนะครับลงไปอีกโอเคครับอย่างน้อยก็ได้สนุกแล้วครับขอเวลา ตอนนี้ก็ทุ่มนะครับ18 นาทีนะครับผมจะถือคันในมือแล้วนะครับ
เพราะว่าถ้ามีอาการอย่างนี้ก็พอได้ลุ้นนะครับตะกั่วมันลงดินนะครับตอนนี้ผมต้องดึงออกก่อนขนาดใส่เม็ดเล็กนะถ้าใส่เม็ดใหญ่ก็คือจมเลยนะครับโอเคครับถือคันในมือแล้วครับเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะกินคามือนะครับมืดมากเลยเนาะเดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นอีกหน่อยนะครับถ้ามันมีปลากินถี่ๆนะผมอาจจะย้ายไปตกตรงใกล้ๆกับเสาของบริเวณที่เป็น Coffee on สะพานนะครับมันจะสว่างหน่อยนะตอนนี้ผมลองขอมุมานะนะครับตกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ได้ตัวก่อนนะครับตอนนี้เมื่อกี้กินนะแต่ตอนนี้เงียบไปอีกแล้วนะครับก็ถือคันที่มือเลยครับกินครับกินครับกินคามือเลยแต่ยังวัดไม่ติดนะครับไม่เป็นไรโอเคครับมีปลากินนะครับ ตื่นเต้นครับเพราะว่ายังไม่ได้ตัวนะครับเอาพันอีกเอาเกี่ยวสะพานอีกครับโอ้ยเกี่ยวสะพานอีกข้างล่างมันเป็นพาดจริงๆเกี่ยวข้างล่างครับไม่น่าได้นะครับโอ้เดี๋ยวโอเคผมเอาคันนี้ตกไปก่อนนะครับพลาดเลยไปพันกับท่อข้างล่างครับผมโอเคครับเอาคันนี้จะเวทแข็งกว่านะครับเวท8 ถึง 16ครับ8 ขีด 16นะครับปลาข้างล่างออกดีมากครับผมน่าจะเป็นปลาพวกปลาเล็กนะครับโอเคเหยื่อเหลือนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวใช้คันนี้นะครับคันนี้ตกไปก่อนเพราะว่าคันเวทอ่อนผม UL นะครับเรียบร้อยครับเกี่ยวข้างล่างนะครับลงไปเอาไม่คุ้มกันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใช้คันนี้ไปก่อนนะครับปลามาแล้วนะครับคันเดียวก็เหลือเฟือแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันกินแล้วคันเวทแข็งตัวนี้ไม่ได้ผลนะครับผมก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ชุดพวกตะกั่วกับกิฟนะครับของตะกั่วกับพวกอุปกรณ์ชุดสายหน้านะครับของคันเวทแข็งเนี่ยไปใส่คันUL นะครับจะวัดง่ายกว่าแต่ไม่เป็นไรลองดูครับขอให้กินทีๆนะตอนนี้นะครับขอให้ได้แต้มนะครับมืดไปหน่อยเนาะแต่ว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่น้ำลึกที่สุดนะครับตอนนี้เท่าที่ผมดูนะเพราะว่าตรงนู้นยังตื้นอยู่นะครับตรงใกล้ๆกับคาเฟ่ออนสะพานนะครับยังตื้นอยู่นะครับน่าจะเป็นปลาจวดนะตอนนี้ผมเดานะครับถือคันในมือไม่ยอมกินครับเดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองแก้ตัวนี้ก่อนเหนียวจริงๆครับเหนียวจริงๆอาจจะต้องตัดสายหน้านะครับผมต้องตัดแล้วแหละเดี๋ยวต้องผูกใหม่นะครับตัดไปก่อนโอเคครับเรียบร้อยครับตัดเลยเดี๋ยวจะเอาคันเวทแข็งนะครับพวกอุปกรณ์มาใส่กับตัวคัน UL นะครับน่าจะตกง่ายกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลุ้นแต้มแรกก่อนนะครับเมื่อกี้มันกินนะครับกินไวมากแต่ตอนนี้เริ่มเงียบอีกแล้วเดี๋ยวหาอุปกรณ์ในกล่องใน
ในกระเป๋าก่อนนะครับเผื่อมีตะกั่วอะไรก็ยังพอเปลี่ยนใส่คัน UL เพิ่มได้นะครับโอเคครับพี่ๆนะครับตอนนี้คัน UL ผมกลับมาแล้วนะครับคืนชีพแล้วนะครับใส่ตัวเบ็ดใส่ตะกั่วเรียบร้อยครับผมโอเคเรามาลองลุ้นกันนะครับแบบถือคันในมือตกนะครับลองดูว่าจะได้ตัวไหมนะครับส่วนคันนี้เวทมันแข็งนะครับเมื่อกี้ก็กินนะครับแต่มันไม่ติดนะครับน่าจะเอาเหยื่อไปแล้วนะครับไม่ยอมติดนะครับโอเคครับลองดูโอเคครับถือคันในมือเลยโอ้ยโยนไปลงขี้โคลนครับฝังเลยนะครับเมื่อกี้มืดเลยนะครับกินสักแต้มเนาะลมแรงมากเลยครับผมตอนนี้ถือคันในมือนะครับมืดจริงนะครับจะถ่ายลำบากหน่อยนะแต่ว่าก็ต้องเห็นตัวเลยนะครับตอนนี้ถ้าปลากินก็ต้องเห็นตัวเลยนะครับจริงๆนะครับยังไงก็ติดนะครับตอนนี้ลมนะครับลมแรงขึ้นก็ถือว่าแรงอยู่นะครับแต่ข้างล่างเนี่ยเวลาเราหมุนมาเนี่ยระวังนะครับถ้าตัวตะกั่วมันเหวี่ยงครับมันจะไปพันกับไอตัวสายไฟข้างล่างครับท่อสายไฟหรือท่อน้ำอะไรสักอย่างเหยื่อยังอยู่นี่ครับเมื่อกี้มันดึงอยู่นะแต่ว่ามันไม่อันนี้คันเวทแข็งครับเหยื่อยังอยู่ครับปลาหายไปอีกแล้วมาให้ชื่นใจแป๊บเดียวนะครับแต่ยังไม่ได้ตัวนะโอเคครับตกใกล้ๆกันนั่นแหละติดกันเองนะครับตอนนี้อ๋อติดขยะเอ้าปูครับสงสัยจะปูกินแล้วครับเนี่ยโอ้ปูครับเห็นไหมครับเนี่ยปูกินกุ้งนะครับมันก็เลยเหมือนสั่นมาที่ปลายคันเบ็ดนะครับสงสัยยังไม่ใช่ปลาครับเนี่ยครับปูครับผมอยู่ในมือผมปล่อยนะครับโอ้ปูกินเหยื่อครับมันมาสะกิดที่คันเบ็ดนะครับมันก็เลยดูหนักนะโอ้ไม่ใช่ปลานะครับปูทั้งนั้นเลยลงต่อครับผมตามหาครับต้องมีครับปลาเพราะปลามันออกอยู่นะปลาเล็กปลาน้อยออกนะครับมันต้องมีปลาที่มันมีเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับโอเคครับรอต่อไปครับมันต้องมีพี่ๆนะครับตอนนี้ก็มันมืดหน่อยนะก็1 ทุ่มนะครับ19 นาฬิกา 38 นาทีแล้วครับก็เงียบเหมือนเดิมนะครับไอ้ที่มาสะกิดเบ็ดผมนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปูแล้วครับผมนะครับไม่มีปลาเลยนะครับโอ้รอดูต่อไปครับผมแจ้งก่อนนะครับเพราะว่าจะถึง2 ทุ่มแล้วนะครับยังไม่ได้ตัวเลยนะครับใครที่จะมาก็ถ้าจะมาตกแถวนี้ก็ต้องรอน้ำขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าจะตกไวหน่อยก็ไปที่ต้นทางนะครับทางเข้ามานะครับทางเข้ามาทางฝั่งทางเนี้ยนะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะจะมีลุ้นกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาก็บอกอยู่นะครับพี่เจ้าถิ่นนะครับโอเคครับของผมก็ต้องรอต่อไปนะครับเพราะว่าผมย้ายไปจุดอื่นไม่ได้นะเดี๋ยวเวลามันไม่พอนะครับเวลามีจำกัดจริงๆนะครับโอเคอาจจะไม่ได้ตัวไม่ได้แต้มไม่เป็นไรครับมาสำรวจหมายแล้วกันนะครับโอเคครับแอบนะตอนนี้ก็
1 ทุ่มนะครับ57 นาทีแล้วนะครับโอ้โหเงียบสนิทเลยครับผมไม่มีอาการเลยครับนะไม่รู้หายไปไหนนะครับตอนที่ผมมาตกช่วงแรกๆนะครับประมาณ1 ทุ่มนิดๆนะครับก็มีอาการบ้างนะครับแต่ก็หลังจากนั้นก็มาได้เป็นปูนะครับติดมานะครับติดขามันนะครับเหมือนคันเบ็ดมันสั่นอ่ะในความรู้สึกเราคิดว่ามีปลามากินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยกหนักเหมือนติดขยะนะครับแต่ว่ามันติดเป็นปูตัวเล็กๆอะครับปูลมปูอะไรไม่รู้อะที่มันหากินอยู่บนขี้เลนนะครับขี้โคลนนะครับของชายฝั่งนะครับมันติดมาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะครับคงต้องกลับแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ตัวไม่เป็นไรแล้วตอนนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะเหยื่อผมไม่สดด้วยหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับเหยื่อกุ้งผมนะครับมันเหลือจากที่ผมไปตกพัทยานะครับมันจะออกลักษณะคือเป็นขาวๆแล้วนะครับแต่แข็งเนื้อมันแข็งไม่นิ่มนะครับเนื้อมันแข็งๆนะครับไม่เท่าไหร่นะโอ้เงียบสนิทเลยครับผมอาจจะเป็นจุดตกที่ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับถ้าระดับน้ำมันไม่สูงมากนะครับแต่ว่าถ้าอยากตกก็คือทางเข้าที่ใกล้กับวงเวียนนะครับฝั่งทางซ้ายด้านนี้นะครับด้านซ้ายของมือผมนะจะมีปลาเยอะกว่านะครับเจ้าถิ่นเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับผมยืนฝั่งซ้ายก็แล้วฝั่งขวาก็แล้วนะครับสังเกตปลายคันเบ็ดนะครับก็มีแต่ลมนะครับมีแต่คลื่นน้ำนะครับไม่มีลักษณะของปลากินเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะลองขยับมาตกใกล้ๆดูนะครับเพราะว่าตกไกลก็ไม่มีอะไรกินเลยนะครับเมื่อกี้เหมือนคัน UL มีอาการนะครับแต่ว่าผมก็ยังคิดอยู่ในใจนะครับคิดเองว่าจะเป็นปูนะครับกินนะอาจจะไม่ใช่ปลานะครับแต่กินแล้วก็หายไปเลยครับผมอาจจะไม่สดนะครับมันเลยไม่กินข้าวมันอาจจะไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อสงสัยเลยนะครับไม่ยอมกินต่อเนื่องเลยครับกินแล้วก็หายเรือแล่นผ่านเองเรียบร้อยแล้วลองเปลี่ยนเรือดูนะครับใช้เหยื่อแบบที่ออกจากกลุ่มเลยนะเมื่อกี้ผมตัดแล้ววางบนนี้มันแห้งนะครับมันน่าจะแห้งไปนะแห้งเกินไปเดี๋ยวลองดูเรือดีกว่านะครับติดอะไรวะติดอะไรวะปูเปล่าครับไอ้ปูก็ขยะนะครับตอนนี้อะไรไม่รู้ครับนี่แมงดาทะเลครับตกได้แมงดาทะเลโอ้มันกินเหยื่อครับผมระวังหางนะครับเนี่ยโอ้ได้แมงดาทะเลครับผมนึกว่าปลากินแล้วโอ้โหพระเจ้าแล้วกินไวซะด้วยนะครับแทนที่จะเป็นปลาให้ผมนะเป็นแมงดาทะเลนะครับโอ้เห็นไหมครับเนี่ยแมงดาทะเลครับ
เห็นไหมนี่ครับผมแมงดาทะเลนะครับ โอ้ได้อะไรเนี่ยผมปล่อยนะครับผมปล่อยนะเดี๋ยวโยนใกล้ๆนี่นะครับเดี๋ยวลงเหยื่อใหม่นะโอ้แมงดาทะเลกินกุ้งครับโอเคปล่อยนะครับโยนละโอเคโยนใกล้ๆครับผมก็ว่าหนักแต่ว่ามันไม่เหมือนขยะนะครับมันขยับนะแต่ว่าขยับไม่แรงไม่มากเท่าไหร่นะครับโอเคลองลงดูอีกนะครับเพื่อจะได้ลุ้นปลาบ้างนะตอนนี้ลองดูครับต้องมีสิทะเลออกจะกว้างใหญ่นะครับมันต้องมีปลาดิครับต้องมีปลาสักปลามากินนะวันนี้หายากจริงปลาที่นี่นะครับผมอาจจะตกผิดจุดนะครับหรือไม่ก็อาจจะต้องรอให้มันดึกกว่านี้นะครับนี่ครับพี่ๆครับตอนนี้ผมมาจากวงเวียนนะครับมันจะมีวงเวียนอันที่1แล้วก็วงเวียนตรงฉลามครับมันจะเป็นตัวฉลาม2ตัวนะครับผมก็เลยยูเทิร์นแล้วก็มาจอดริมทางนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะลองลงฝั่งนี้นะครับเกี่ยวเหยื่อแล้วครับผมชิ้นเดียวอัดเดียวลองดูถ้ามันมีตัวนะครับมันกินอยู่แล้วนะเงียบมากเลยลองตั้งคันดูก่อนไม่หมานเลยนะลงเหยื่อไปแล้วเงียบกิ๊บที่ฝั่งนู้นเหมือนเขาได้นะครับเขาได้อีกแล้วเราลงผิดจุดยังไงไม่รู้ครับเนี่ยไม่ได้ตัวเงียบกินแล้วครับอยู่แล้วอะไรอยู่ครับแรงๆมาแล้วอะไรอ่ะประจวดครับผมประจวดครับแต้มแรกมาแล้วครับโอ้ยกินแรงครับแต่เจอคันอ่อนเข้าไปนะครับติดปากเลยครับโอเคเดี๋ยวลองตามหาดูนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับโอเคติดครับประจวดยังคงกินแรงแล้วก็สนุกเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวลองหาแต้มต่อไปดูนะเน้นเป็นวางคันนะครับเพราะว่ากินไม่เร็วเท่าไหร่นะครับกินไม่เร็วเท่าไหร่
พอปิดกล้องปุ๊บกินเลยครับผมเดี๋ยวลองดูต่อนะครับถ้ากินเร็วเหมือนบางปูนะครับ1 2 4นี่สนุกเลยครับผมลงปุ๊บตอดปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับบริเวณนี้อาจจะค่อนข้างรอนานหน่อยนะแต่ก็ยังดีกว่าจุดที่ผมตกนะครับข้างๆกับคาเฟ่ออนสะพานนะครับมันเงียบมากเลยครับตรงนี้เมื่อกี้ก็ไม้แรกก็กินแล้วก็ติดเลยนะครับตอนนี้ก็20:55 นาทีแล้วนะครับไม่ใช่ปลาครับอาจจะเป็นปูหรือแมงดาทะเลอีกแล้วนะครับกินเหมือนไม่ใช่ปลาเลยถ้าปลาจวดมันดึงลากลงไปแล้วนะครับนี่ครับเหยื่อยังอยู่เลยนะครับถ้าเป็นปลาจวดอย่างน้อยต้องหลุดละโอเคครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ3 ทุ่มแล้วนะครับยังไงก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้อาจจะไม่มีผลงานให้พี่ๆนาได้รับชมกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาใหม่นะครับสำหรับหมายสะพานใหม่แบบนี้นะครับก็มีหลายจุดให้ลงนะครับเลือกลงนะพี่ๆนาท่านไหนถ้ามาจากที่อื่นก็ลองดูลองศึกษาหาข้อมูลดูว่าจะมาตกนะครับมีเพื่อนมาไหมนะครับถ้ามาเดี่ยวๆอย่านะครับอันตรายครับโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมพอละดึกแล้วครับผมกลับบ้านดีกว่าวันนี้ก็ทั้งวันเลย